ามมาดูรถไฟที่บริเวณจุดตัดถนนพระรามที่4นะครับตอนนี้สัญญาณเครื่องกั้นกำลังจะลงแล้วครับมาแล้วครับเปิดไฟมาไกลๆนู่นแล้วครับตอนนี้ไม้กั้นยังลงไม่ครบนะครับครับกำลังมาแล้วครับตอนนี้เครื่องกั้นลงครบหมดทั้ง4ด้านแล้วครับอันสตอม4145แล้วครับกำลังจะผ่านจุดตัดพระรามที่4แล้วนะครับสีสันสวยงามเลยนะครับครับมุ่งหน้าเข้าสู่สถานีแม่น้ำนะครับรถตู้คอนเทนเนอร์นะครับวันนี้โชคดีจริงๆเลยครับได้เจอกันสักทีนะครับมาถ่ายหลายครั้งแล้วไม่เคยเจอเลยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ